เอาละเอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมฟรีไฟกันนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมพูดบ้างซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเล่นเป็นทีมกันนะครับซึ่งผมไม่ได้เล่นนะครับครับอย่างที่คุณได้ยินแหละครับผมไม่ได้เล่นครับฝีมือเทพๆอย่างนั้นนะผมเล่นไม่ได้หรอกครับใช่ไม่เชื่อก็ดูเทพโอ้ติดอันดับสุดท้ายอะเทพปะล่ะตอนนี้คนเล่นไม่พูดครับไม่รู้เป็นไรตายครับคนขี้แล้วมันก็ผมกำลังเล่นเกมอยู่กำลังทำคลิปกำลังทำคลิปครับจริงจริงกำลังทำคลิปไม่จริงไงวิ่งเข้ามาแล้วนายจะด่าครับใครบอกเดี๋ยวคนดิสไลค์ครับนะครับทุกอย่างเลยทุกอย่างมันนี่พอมันดีกว่ามันตายอย่างอะไรนะครับอะไรเย่ๆนะครับไอ้ปากที่เขาอะไรเป็นเจครับอะไรครับผมงงท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงผมนี่สตันข้าวท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคนในที่เขาเล่นเกมก่อนต้นนาต้นลบลงดินแล้วเตรียมตัวรับรสชาติของดินได้แล้วก็ปวดขี้เลยตอนนี้ยังเล่นอยู่เลยแค่เล่นดูผมจะเสียเลือดผู้เป็นคนโง่มันกระโดดลงกับบุ้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนี่จะใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมใช่ตอนนี้คนที่พูดเปิดเกมกำลังสะโลยน้ำครับยังเมามันอะไรสะโลยน้ำกูเสร็จแล้วครับสะโลยน้ำเสร็จแล้วได้เวลาตุ้มตูดครับอะไรนะครับป้าเฮ้ยโทร191เรียกแล้วก็โทรหาไปลุงตู่เลยเอ้ยลุงตู่ลุงตู่ว่าไงลุงตู่ครับว่าไงลุงตู่ครับลุงตู่จะตามหาพ่อครับเพื่อนเราไม่ใช่เหรอเพื่อนเราตายแล้วยิงกูจะฆ่าเพื่อนกูฆ่าเพื่อนเอามาหิดไหมล่ะอะไรวะฆ่าเพื่อนปวดไหมหน่อยคนเข้ามาดิสไลค์กันเต็มกดติดตามด้วยนะครับยัยไม่ติดตามเดี๋ยวโทร191หรือไม่ก็เรียกประยุทธ์มาหาขอนะครับขอให้ติดตามเฮ้ยเรียกประยุทธ์มาหาแล้วใช่ไหมครับแล้วประยุทธ์ก็จะพูดว่าอย่ามาทุบเลยโฮเดียมเลยเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามช่องกูจะเดินบินไหมเนี่ยช่องกูจะบินไหมเนี่ยบินได้ไงวะบินถังขยะใช่ไหมหรือว่าบินทลาเล่นลมบินหล่องบินลอยจะนกน้อยคอยบินสู่วิหาร
จะทลายให้เล่นลมยมดี นี่ ไม่ได้โฆษณา เออ บินทลาทลาจะเล่นดินลมบินหล่องบินลอย น้อยคอยบินหาลาเล่นลมตด ไปห้อง บินใช้ได้ ไปกินเถอะเป็นคนที่กำลังดูแบบเหม็นมากยิ่งมายัดตัวเลย ถ้า YouTube มีการส่งกลิ่นอันนี้โคตรเจ๋ง เหม็นตายแล้วล่ะ บินทลายให้เล่นลมใครมายิงตุ่นี่ปากลั่นมันพูดเอง ปากพี่ลั่นไป แล้วก็มีคน พี่คงจะขี้มากไปใช่ไหมเธอไม่เคยต้องกลัวแม้สักทีอะไร เอาแล้วครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ครับ